ตอนนี้กล้องบันทึกโหมดธรรมดาอยู่ปกตินะครับซึ่งโหมดธรรมดาก็คือจะเป็นไฟกระพริบสีแดงนะครับวิธีเชื่อมต่อให้คุณเปิดมือถือขึ้นมาจะเป็น Android หรือ iPhone ก็ได้แล้วโหลดแอปนะครับแอปชื่อว่าหลิงตูนะครับสำหรับแอปที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้สีแดงๆหลิงตูนะครับสามารถโหลดได้เลยพอโหลดมาคุณเปิดใช้งานแต่จริงๆแล้วก็ต้องเชื่อม Wi-Fi ก่อนนะครับ Wi-Fi ที่คุณจะเชื่อมก็จะต้องเป็น Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมานะครับคุณจะเห็น D500 ตรงนี้นะครับ D500 ถ้าเป็นรุ่น D100 ก็จะเห็น D100 ขึ้นมาก่อนนะครับก็เชื่อมเลยรหัสตอนแรกครับจะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเข้าร่วมไม่ต้องล็อกอินแอปง่ายๆเลยหลังจากที่คุณเชื่อมต่อ Wi-Fi เขาก็ให้เชื่อม Wi-Fi เข้าไปกับตัวกล้องนะครับตัวนี้เป็น AP ที่ปล่อยจากกล้องนะครับหลังจากนั้นคุณก็เปิดแอปหลิงตูได้เลยนะครับตัวนี้พอเปิดแอปเขาก็จะสแกนหาว่ามีกล้องอยู่ในเน็ตเวิร์กตรงนี้ไหมจริงๆก็คือเขาปล่อยออกมาเขาต้องเป็นเน็ตเวิร์กของกล้องอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นคุณจะเห็นตัวนี้ซึ่งเป็น D500 เจอแล้วนะครับจะอัพลอมไหมเกี่ยวกับกล้องวิดีโอหรือเช็คเรียลไทม์วิดีโอก็เปิดดูได้เช็คเรียลไทม์ก็คือปัจจุบันนี้เขาบันทึกอะไรอยู่นะครับคุณก็จะเห็นภาพจากหน้ากล้องขึ้นมานั่นเองโอ้ชัดมากนะครับซึ่งตรงนี้ความละเอียดที่จับอยู่ตรงนี้ก็คือ 4K นะครับพอคุณดูตรงเนี้ยคุณจะเห็นเป็น3840คูณ2160นะครับตัวนี้คือ 4K ชัดเกินไปชัดมากนะครับชัดเวอร์เลยจริงๆแล้วมันชัดกว่ามือถือที่จะโชว์อีกนะครับบางทีตัวมือถือเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันต้องบีบเพื่อให้โชว์หน้าจอเล็กนะครับอาจจะต้องดูใน iPad ไม่แน่ใจว่า iPad จะโชว์ได้ขนาดไหนนะครับเนี่ยค่อนข้างชัดมากๆโอ้โหเดี๋ยวต้องลองไปดูวิดีโอจริงกันสำหรับตัวนี้นะครับในการตั้งค่าพอคุณเข้ามาหน้านี้แล้วคุณก็สามารถที่จะปรับวิดีโอแต่ต้อง stop ก่อนการควบคุมอะไรพวกนี้ค่อนข้างเร็วปรับ resolution ตรงนี้ได้นะครับ resolution ที่คุณสามารถปรับได้ก็ตามนี้เลย 4K 2K แล้วก็1080เข้าใจว่า 1K นะครับแล้วก็ถัดไปในการดูอัลบั้มที่คุณเก็บนะครับถ้าเป็น emergency เมื่อสักครู่ก็จะถูกบันทึกไว้ตรงนี้แล้วก็ถ้าเป็น normal ก็จะบันทึกช็อตไว้ที่นี่ช็อตละ1นาทีนะครับการถ่ายรูปถ้ามีการกดถ่ายรูปก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ถัดไปกรณีที่คุณออกมาหน้านี้เขาก็จะบันทึกใหม่สังเกตได้จากจุดสีแดงนะครับสามารถกดถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยประมาณนี้แล้วก็สำหรับการตั้งค่ากล้องหลิงตู D500 ก็คล้ายๆกับตัว D100 นะครับเมนูจะอยู่ตรงนี้คุณโหลดแอปเชื่อมต่อเข้ามาคุณก็ไปที่เมนูตั้งค่าแต่ต้อง stop ก่อนการ stop เข้ามาที่เมนูครับคุณจะเห็นวิดีโอค่อนข้างละเอียดนะครับดูวิดีโอตัวนี้สามารถตั้งค่าวิดีโอได้เหมือนเมื่อสักครู่ด้านนอกนะครับแล้วก็ถัดมาลูปเรคคอร์ดมีให้เลือก3ขนาดก็คือ1นาที2นาที3นาทีมีแค่นี้ถ้าเกิด1นาทีเขาจะแบ่งเป็นไฟล์ย่อยๆเป็นช็อตไว้นะครับเผื่อว่ากรณีที่มันมีเหตุฉุกเฉินบางทีถ้าช็อตใหญ่เนี่ยมันเสียเขียนเมมโมรี่ไม่ได้มันเสียหมดเลยจริงๆให้ช็อตย่อยไว้มากที่สุดที่จะย่อยได้1นาทีนี่แหละนะครับถัดมาเป็น WDR ครับอันนี้เป็นเรื่องแสงนะครับแล้วก็ Export ก็คือการเพิ่มความสว่างนะครับ Audio Record ก็คือการบันทึกเสียงปกติเราเปิดบันทึกอยู่แล้ว G Sensor ให้เซนเซอร์เร็วแค่ไหนปกติก็ default ที่ medium นะครับก็ปล่อยเข้าไป Parking Mode ตัวนี้เปิดไม่ได้ต้องใช้คิดนะครับ Hardware Kit อาจจะเป็นแบตเตอรี่หรือเซนเซอร์เสียงเซนเซอร์แสงอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เขาคงมีขายต่อแล้วก็ Factitude Driver Reminder ตัวนี้ก็คือเป็นการเตือนการขับขี่นะครับเขาสามารถเตือนทุกๆ2ชั่วโมงเป็น 2H ถ้าเกิดว่าเปิดเนี่ยก็คือทุกๆ2ชั่วโมงจะมีการเตือนนะครับถัดมาเป็นเรื่องของ Screen Saver ครับตัวนี้เข้าใจว่าเป็นการปิดหน้าจอถึงจุดๆนึงอาจจะปิดเป็นหน้าจอดำนะครับก็ไม่ดีกว่าผมให้ขึ้นตัวเลขไว้แบบนี้แหละนะครับแล้วก็ถัดมาวอลลุ่มเสียงจะให้ดังแค่ไหนถ้าเกิดว่าชอบเสียงปัจจุบันก็มีเดียมเขาเป็นค่าเริ่มต้นมานะครับบูตลิงโทนเปิดจะให้มีเสียงหรือเปล่าตอนเปิดปิดนะครับแล้วก็ไว้คอนโทรลสั่งงานด้วยเสียงได้ไหมไว้คอมแมนด์เนี่ยครับ turn on Wi-Fi turn off Wi-Fi ก็ลองสั่งงานดูนะครับในการรับคำสั่ง
เกี่ยวกับการสั่งงานด้วยเสียงของหลิงตู D500 หรือ D100 นะครับให้คุณสั่งตามคู่มือเขาเลยเขามีคอมมานด์ไว้ให้นะครับเขามีเขียนไว้ตรงนี้ turn on Wi-Fi turn on Wi-Fi turn on Wi-Fi Wi-Fi is on ก็ต้องสั่งให้เป๊ะครับเขาถึงจะรับนะครับ take a picture take picture ประมาณนี้นะครับ open screen turn off display ดับไปแล้วครับ open screen turn off display open screen ก็ต้องจำเอาไว้ครับเขาถึงจะสามารถสั่งงานได้นะครับการสั่งงานด้วยเสียงของกล้องหลิงตูก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับก็เราสามารถสั่งได้เลยเพราะว่าเขามีการรับเสียงตลอดเวลาอยู่แล้วผ่านไมโครโฟนนะครับถ้าเกิดว่าเราพูดในรถเนี่ยเราก็สั่งงานไปเลยเพราะว่าเขาบันทึกตลอดนะครับเขารับเสียงไปปุ๊บเจอปุ๊บเขาก็จะสั่งงานกล้องทำงานทันทีอย่างเช่นดูตามนี้นะครับ turn off Wi-Fi Wi-Fi is off turn on Wi-Fi Wi-Fi is on ประมาณนี้ก็ง่ายๆครับ take picture take picture ต้องสั่งให้แม่นๆนะครับบางทีมันอาจจะไม่ทันใจนะถ้าเกิดบางอย่างที่สั่งได้ก็สั่งมันก็โอเคถ้าชินแล้วก็สบายเลยนะครับ turn off screen turn off display open screen เร็วดีนะครับกับบางคำสั่งถือว่าชัดเลยก็ถือว่าสะดวกดีนะสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับพอเขาเปิด Wi-Fi เราสามารถเชื่อมต่อได้เหมือนเดิมนะครับผมก็เชื่อมต่อกับกล้องกลับมาเชื่อมต่อ Wi-Fi ของกล้องครับก่อนที่เราจะตั้งค่าต่อนะครับเราต้อง stop ก่อนหลังจากนั้นก็เข้ามาที่ตั้งค่านะครับเมื่อสักครู่เราลองการสั่งงานด้วยเสียงก็จะสั่งงานได้เท่านี้ครับเขามีการที่จะ recognize หรือตรวจสอบคอมมานด์ได้ตามนี้เท่านั้นนะครับถัดไปเป็น frequency ครับแนะนำว่า default นะครับ daytime format ก็เลือกตามชอบเลยชอบแบบไหนผมชอบวันเดือนปีก็ตามนี้ครับวันเดือนปีเขาก็จะสแตมป์ลงในวิดีโอนะครับผมชอบตรงการสแตมป์ทุกอย่างลงในวิดีโอนี่แหละนะครับกลับมาที่การตั้งค่าอีกรอบครับการตั้งค่าตัวนี้ถัดไปนะครับ Speed Unit เหมือนความเร็วที่จะให้บันทึกลงในวิดีโอก็คือฝั่งนี้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ถัดไป GPS Info ครับตัวนี้ยังไม่เจอ GPS ตัวนี้เขารับ GPS เร็วมากแล้วก็ตัดเร็วมากถ้าเกิดสัญญาณ GPS ไม่มีเนี่ยเขาก็คือมองข้ามไปเลยไม่มีค่าที่จะเขียนลงในวิดีโออย่างตอนเนี้ยสังเกตดู GPS ไม่มีครับเขาก็จะขึ้นเป็นแบบนี้สัญลักษณ์ GPS หายก็จะขึ้นเป็นคล้ายๆขีดทับบอกว่าไม่มี GPS นะครับแต่พอเราออกนอกชายคาปุ๊บได้เลยนะครับ GPS มาทันทีตัวนี้ก็จะมีค่าขึ้นมาทันทีแล้วก็อื่นๆการเปิดพวกนี้ครับวิดีโอสแตมป์เขาจะสแตมป์อะไรลงบ้างนะครับสปีด GPS วันที่เวลาโลโก้แล้วก็โมเดลนี่คือบันทึกลงในวิดีโอหมดเลยเราจะไม่สามารถเอาออกได้เพราะว่าเขาเขียนลงไปในวิดีโอแล้วนะครับกล้องหลายยี่ห้อหรือบางยี่ห้อมันไม่ใช่มันไม่ได้อยู่บนวิดีโอนะครับพอโหลดวิดีโอมันไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไรต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยดีมากคือบันทึกทุกอย่างลงในวิดีโอเลยไม่ต้องไปแยกบางครั้งเนี่ยดาวน์โหลดมาแล้วมันไม่เห็นเวลาไม่เห็นความเร็วนะครับแต่ว่ากล้องยี่ห้อหลิงตูเนี่ยบันทึกลงทุกอย่างนะครับฉะนั้นคุณจะได้ตำแหน่ง GPS มาด้วยว่าคุณอยู่ที่ไหนเวลานั้นนะครับ Time Zone ตั้งเวลาใหม่เป็น UTC+7 ครับของเมืองไทย UTC+7 นะครับหลังจากนั้นก็ไปต่อครับ Synchronize Time ปรับเวลาให้ตรงนะครับกล้องจะปรับเวลาใหม่ตรงกับมือถือเป๊ะนะครับแล้วก็ถัดไป Memory Card ตัวนี้รองรับได้256แต่ว่าผมใส่64ไปนะครับกำลังพอดีสั่ง Format ได้ Wi-Fi Name แล้วก็รหัส Wi-Fi นะครับเปลี่ยนตามชอบผมก็ชอบใช้รหัส Wi-Fi เหมือนตามบ้านนะครับ
แนะนำให้คุณเปลี่ยน Wi-Fi ทุกครั้งหลังจากตั้งค่าใหม่นะครับเพื่อไม่ให้คนอื่นที่เขาเห็นเนี่ยเขาเชื่อมต่อได้โดยพาสเวิร์ดเริ่มต้นบางทีเขาก็รู้เขาก็เชื่อมต่อมาดูวิดีโอมารีเซ็ตกล้องอะไรของเราได้อันตรายนะครับให้เปลี่ยนก่อนเสมอหลังจากที่คุณเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ก็เข้ามาเชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่ครับเชื่อมต่อที่ D500 เหมือนเดิมนะครับก็น่าจะไม่ได้ลบก่อนนะครับพอลบเสร็จแล้วก็เชื่อมต่อใหม่รหัส Wi-Fi มือถือยังไม่คลายนะครับต้องรอมือถือคลายก่อนอาจจะต้องปิดเปิดใหม่ Wi-Fi is off. เปิดใหม่นี่เป็นวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับถ้ารหัสไม่ถูกต้องก็ Wi-Fi is on. โอเคใส่รหัสใหม่ครับเข้าร่วมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหามาแล้วครับ Wi-Fi is connected. Connect Wi-Fi แล้วนะครับหลังจากนั้นก็เปิดแอปลิงตูเช่นเดิมนะครับรออีกทีกดเชื่อมต่อมาแล้ว Recording started. โอเคผมชอบตรงนี้แหละครับสังเกตดูเขามีการบันทึกตัวยี่ห้อของกล้องแล้วก็รุ่นกล้องวันที่เวลาลงไปด้วยจริงๆจะมี GPS กับความเร็วด้วยถ้าเกิดว่าเคลื่อนที่อยู่นะครับค่อนข้างดูโอเคนะมันลงตัวดีมันมีทุกอย่างเลยแล้วก็กลับเข้าไปดูอีกทีหนึ่งครับหลังจากเปลี่ยนรหัส Wi-Fi แล้วสุดท้ายตัวนี้เป็น Reset เป็น Default Setting แล้วก็มี Firmware Version นะครับมีเท่านี้การใช้งานกล้องลิงตูก็ดูค่อนข้าง Simple นะแต่มีข้อมูลครบนะครับเขามีจัดโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็มีความละเอียด 2K ความละเอียด 4K ก็เลือกได้เลยแต่เขาก็ไม่มีจอให้ดูจะมีสถานะแบบนี้นะครับแต่มันก็เพียงพอกับนี้กับความต้องการนะโหลดวิดีโอง่ายดีเชื่อมต่อปุ๊บโหลดได้เลยถ้าเกิดว่าคุณต้องการโหลดวิดีโอนะครับคุณหยุดแล้วก็เข้ามาที่อัลบั้มนะครับอัลบั้มตรงเนี้ยคุณจะเห็นอีเวนต์แล้วก็ normal ไปเที่ยวไหนมาไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องการโหลดภาพที่เก็บจากกล้องเอาไว้บางทีเราลืมถ่ายเราลืมแวะเห็นป้ายอะไรพวกนี้ครับถ้ามีอยู่ในกล้องเนี่ยเราก็โหลดเก็บได้ง่ายๆนะครับเป็นการเดินทางของเราเก็บเป็นช็อตๆเอาไว้ก็ได้นะครับ